เอ่อวันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับแม่งกะเที่ยงคืนแล้วนะครับ โอเคการส่งไฟล์เป็นไฟล์เสียงแชทเนี่ยฮัลโหลก็รอสักครู่นะครับโอเคกดดูไฟล์เสียงแชทเนี่ยโอเคแล้วเรามาดาวน์โหลดตัวโปรแกรมกันเลยนะครับเข้ามาที่App Store นะครับพิมพ์ว่า fake talk นะครับอันแรกเลยนะครับ message set Facebook voice message on PC นะครับแล้วก็กดเพิ่มใน Google Chrome นะครับของพวกคุณถ้ายังไม่ติดตั้งให้กดติดตั้งแล้วมันจะติดตั้งอัตโนมัตินะครับเวลามันจะขึ้นโหลดตรงนี้นะครับถ้าเป็นของ Chrome เราก็ติดตั้งไปนะครับเวลาจะเข้านะครับมันจะมีหน้าให้ล็อกอินกำไงวะจัดการศูนย์ขยายมาที่ตัวเลือกนะครับเดี๋ยวผมขอล็อกเอาท์ก่อนนะครับล็อกอินมันจะให้ใส่รหัสไม่ใช่รหัสเฟซเรานะครับเราต้องเข้าไปขอรหัสผ่านกับใน Facebook มาที่แอปพาสเวิร์ดอังกฤษไม่แข็งแรงครับภาษาไทยก็เช่นกันมาที่ Visit Security Starting นะครับเนี่ยตรงเนี้ยโอเคแล้วเรามาขอพาสเวิร์ดตรงนี้นะครับแล้วก๊อปไว้เลย Fake Talk หรือคุณจะพิมพ์หาเลยนะครับสร้างรหัสผ่านแอปใส่รหัสผ่านของเราก่อนนะครับแล้วเราพิมพ์ชื่อแอปลงไปนะครับ Fake Talk ประมวลผลรหัสผ่านนะครับเราก๊อปตรงนี้นะครับนี่คือรหัสผ่านที่เราจะไปใส่ตรงนี้นะครับเราก๊อปมาวางแล้วล็อกอินเข้าไปโอเคครับมันจะขึ้นเป็น Login in add แล้วก็ชื่อเฟซผมนะครับแล้วก็ออกเลยออกสังเกตว่าเราจะเข้ามาพูดอีกมันพูดได้อยู่นะครับแต่พวกคุณมันน่าจะพูดไม่ได้ครับมันจะไม่ขึ้นตรงนี้เลยไม่ขึ้นมีตรงนี้นะครับให้คุณออกแล้วเข้าเฟซใหม่นะครับอาจจะสอนไม่เข้าใจนะครับสอนครั้งแรกก็ทนฟังกันไปด้วย อย่าบ่นผมล่ะแล้วก็ Facebook โอเคลงมาที่เดิมนะครับเนี่ยครับกดอัดเสียงเหมือนเดิมกดส่งตรงนี้นะครับมันจะบันทึกได้ไม่เกิน1 นาทีนะครับก็พอพูดได้ส่วนไอ้นี้เป็นแอปอะไรเดี๋ยวผมจะมาสอนคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับแม่งจะตี 1แล้วยังไม่นอนพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนด้วย